สวัสดีค่ะรู้ไหมว่าบอร์ดเกมที่คุณเล่นสนุกกับเพื่อนจริงๆมันเคยเป็นคู่มือพยากรณ์ชีวิตมากว่า 5,000 ปีตั้งแต่วิธีที่ราชินีอียิปต์ใช้เกมพนันด้วยดวงวิญญาณไปจนถึงเกมสงครามสุดบ้าคลั่งที่ต้องคำนวณน้ำต้มพาสต้าถึงจะชนะวันนี้เราจะไปดูว่าทำไมบอร์ดเกมถึงไม่ใช่แค่ของเล่นกันค่ะ ในสุสาน QV66 ของพระนางเนเฟอร์ตาลีราชินีผู้ชาญฉลาดและทรงอิทธิพลที่สุดท่านหนึ่งของอียิปต์โบราณ มีภาพวาดที่สวยงามจนหน้าขนลุกของพระนางที่สวมชุดผ้าลินินสีขาวบริสุทธิ์นั่งอยู่หน้ากระดานไม้ที่เรียกว่าเซเนตแต่ความจริงคือฝั่งตรงข้ามไม่ได้ว่างเปล่าผู้คู่แข่งคือโชคชะตาพระนางกำลังเล่นเกมเพื่อพิสูจน์ว่าดวงวิญญาณของเธอคู่ควรจะผ่านเข้าประตูสวรรค์หรือไม่เซเน็ตไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือแผนที่แห่งความเป็นอมตะ ชาวอียิปต์เชื่อว่าการเดินตัวหมากแข่งกันบนกระดาษ30 ช่องคือการจำลองการเดินทางของวิญญาณผู้ล่วงลับสู่โลกแห่งความตาย การเล่นเกมจึงเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์และจริงจัง ห่างออกไปในอาณาจักรเมโสโปเตเมียมีเกมหนึ่งที่โด่งดังมากชื่อว่าเกมหลวงแห่งอูเกมนี้เกือบจะหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์หากไม่มีชายที่ชื่ออิติมาดุบบาราตุเขาไม่ได้แค่เขียนกฎแต่เขาใส่คำทำนายลงไปในแต่ละช่องชาวบาบิโลนเชื่อว่าการทอยเต๋าคือข้อความจากเทพเจ้าหรือวิญญาณบรรพบุรุษที่ส่งมาบอกดวงชะตาของคุณเกมนี้ถูกค้นพบโดยนักโบราณคดีชาวอังกฤษที่ชื่อเลโอนาร์ดวูลลีย์ในปี 1920 ขณะที่เขากำลังทำการขุดค้นสถานที่ศพราชวังอูที่อยู่ทางตอนใต้ของอิรักเมื่อเวลาผ่านไปเกมก็เปลี่ยนร่างจากความเชื่อเรื่องดวงสู่กลยุทธ์ที่ซับซ้อนศตวรรษที่ 6 ณ อินเดียจตุรังคาได้ถือกำเนิดขึ้นในยุคราชวงศ์คุปตะจตุรังคาถูกเรียกว่าเกมแห่ง4 กองทัพ โดยมีหมากที่แทนทหารราบ ม้า ช้าง และรถม้า กฎการเดินของหมากบางตัวยังต่างจากหมากรุกสมัยใหม่มาก เช่นช้างจะเดินได้แค่2 ก้าวในแนวทะแยงจตุรังคาเดินทางออกจากอินเดียไปสู่จักรวรรดิเปอร์เซียในช่วงศตวรรษที่ 7และที่นี่เองที่มันถูกดัดแปลงและเปลี่ยนชื่อเป็นชตรันโดยชาวเปอร์เซียเป็นผู้ริเริ่มกฎที่สำคัญที่สุดอย่างรุกคาตหรือชามัดที่แปลว่า กษัตริย์ไร้ทางหนีเมื่อชตรันเข้าสู่ยุโรปช่วงยุคกลางหมากที่ปรึกษาถูกเปลี่ยนเป็นราชินีมันได้รับอำนาจมหาศาลในการเดินจนกลายเป็นตัวหมากที่ทรงพลังที่สุดในกระดานเมื่อการพิมพ์ราคาถูกลงเกมกระดานก็เปลี่ยนบทบาทครั้งใหญ่จากการเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกลยุทธ์สงครามมาเป็นเครื่องมือสอนชีวิตเกมอย่าง The Mansion of Happiness ในศตวรรษที่ 19 สอนเด็กๆให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยคุณธรรมและความประพฤติที่ดี แต่แล้วในปี 1903 อลิซาเบธ ลิซซี่ แมกกีสตรีนักเศรษฐศาสตร์ผู้ล้ำหน้าก็ได้สร้างเกม The Landlord's Game ด้วยความตั้งใจอันบริสุทธิ์เพื่อแสดงให้เห็นว่าการผูกขาดที่ดินและทรัพย์สินนำมาซึ่งความยากจนได้อย่างไรน่าเศร้าที่ความตั้งใจเดิมถูกบิดเบือนไปเมื่อเกมนี้ถูกพัฒนาและเผยแพร่ในชื่อ Monopoly หรือเกมเศรษฐีในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ผู้คนโหยหาความมั่งคั่งที่เข้าถึงไม่ได้จึงหันมาซื้อขายและผูกขาดบนกระดานแทน Monopoly จึงกลายเป็นราชาแห่งยอดขายตลอดกาลด้วยจำนวนชุดที่จำหน่ายไปแล้วกว่า275 ล้านชุดและผู้เล่นอีกกว่า 1,000 ล้านคนทั่วโลกมันคือสัญลักษณ์แห่งบอร์ดเกมกระแสหลักที่ไม่มีใครโค่นได้ในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ดินแดนยุโรปได้นำปรัชญาใหม่มาสู่การละเล่นพวกเขาเบื่อหน่ายเกมแห่งการทำลายล้างจึงได้สร้างเกมแห่งการสร้างสรรค์ The Settlers of Catan กลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ Karl Teuber อดีตช่างเทคนิคทำฟันคือผู้นำการปฏิวัติครั้งนี้ Catan สอนให้ผู้เล่นบริหารทรัพยากรอย่างชาญฉลาดและส่งเสริมการเจรจาต่อรองอย่างสันติ What? ไม่มีใครถูกกำจัดออกจากเกมทุกคนต้องอยู่ร่วมกันจนจบนี่คือปรัชญาสำคัญของบอร์ดเกมสไตล์ยุโรปที่เปลี่ยนโลกของบอร์ดเกมไปตลอดกาลเรามีเกมซับซ้อนที่จะท้าทายสติปัญญาและเวลาของเราถึงขีดสุดเกมอย่าง Twilight Imperium ที่ผู้เล่นอาจต้องใช้เวลาถึง10 ชั่วโมงในการพิชิตจักรวาลแต่ก็ไม่มีใครเทียบได้กับตำนานของ The Campaign of North Africa เกมสงครามที่น่าเกรงขามจากปี 1979 เกมนี้ต้องใช้เวลาเล่นถึง 1,500 ชั่วโมงหรือ 62 วันทำไมถึงนานขนาดนั้น เพราะคุณต้องคำนวณทุกอย่างตั้งแต่การระเหยของน้ำมันเชื้อเพลิงในทะเลทรายไปจนถึงความเหนื่อยล้าของนักบินและที่โด่งดังกันที่สุดเลยก็คือกฎพาสต้าค่ะในกฎระบุว่ากองทัพอิตาลีต้องได้รับเสบียงน้ำมากกว่ากองทัพอื่นเพราะพวกเขาต้องใช้น้ำนั้นเพื่อต้มพาสต้าหากผู้เล่นฝ่ายอิตาลีลืมคำนวณน้ำส่วนนี้อาหารในเกมจะขวัญเสียและแพ้สงครามได้ความละเอียดระดับนี้เองที่ทำให้แทบไม่มีใครในโลกนี้เคยเล่นเกมจนจบตามกฎกติกาอย่างสมบูรณ์แบบเกมกระดานได้เดินทางมาอย่างยาวนานจากสุสานแห่งความตายสู่ห้องนั่งเล่นของเศรษฐีและสนามรบของนักยุทธศาสตร์มันได้มอบบทเรียนที่แตกต่างกันในแต่ละยุคสมัยใน
ในที่สุดแล้วไม่ว่าคุณจะเล่นเกมแห่งความมั่งคั่งหรือเกมแห่งสงครามสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตัดสินใจในแต่ละตาเดินและเรื่องราวที่คุณสร้างร่วมกับเพื่อนแล้วคุณล่ะคะบอร์ดเกมไหนที่สร้างความทรงจำที่ยาวนานที่สุดในชีวิตคุณถ้าชอบเรื่องคืนนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามMidnight Library แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปขอบคุณค่ะ